Go to the city on a dash, she a rock star. Make your favorite single wanna rap, baby la la. Nene, can you teach me Japanese? I say สองหนุ่มเจ้าของช่อง Reaction ฝั่งอเมริกาที่เคยเปิดคลิปเมทัลของเนเน่แล้วนั่งอ้าปากค้างไปทั้งคลิปกลับมาอีกรอบแล้วนะฮะแต่รอบนี้เขาเลือกคลิปที่ตัวเองพูดเองตั้งแต่นาทีแรกว่ามันไม่เหมือนอะไรที่เคยดูมาเลยเพราะในคลิปนั้นไม่มีกีตาร์ไฟฟ้าไม่มีเสียงแตกพร่ามีแค่กีตาร์โปร่งตัวเดียวกับเพลงป๊อปฮิตของลิซ่าเขากดเล่นด้วยความคาดหวังประมาณว่าจะได้ฟังเวอร์ชั่นเบาๆนุ่มๆฟังเพลินๆพอผ่านไป4นาทีปรากฏว่าเขานั่งพูดวนอยู่คำเดียวว่าเด็กคนนี้ทำได้ทุกอย่างแล้วสิ่งที่ทำให้เขาหลุดปากแบบนั้นไม่ใช่ฝีมือกีตาร์ครับไม่ใช่เสียงร้องด้วยมันคืออย่างอื่นที่โผล่ขึ้นมากลางเพลงแล้วไม่มีใครในโลกที่ตามเนเน่มาก่อนหน้านี้เตรียมใจมาเจอช่องที่ว่าชื่อ Just to React นะครับคนทำคือคู่หู2คนจอห์นนี่กับเจเรมายาอยู่อเมริกาเปิดช่องมาตั้งแต่ปลายปีคศ2020ตอนนี้มีคนติดตามราว 300,000 กว่าคนแล้วเขาไม่ได้ดูเนเน่แค่ครั้ง2ครั้งนะฮะตัวช่องเองเนี่ยแยกเพลย์ลิสต์ของเนเน่ออกมาเป็นชุดของตัวเองต่างหากเลยคลิปที่เขาเปิด cover metal ของเนเน่ก่อนหน้านี้ได้ไป 1,600 วิวมาคลิปใหม่ที่ลงวันที่24สิงหาคมตัวเลขขยับเป็นเกือบ 5,000 วิวโตขึ้น3เท่าจากคลิปเก่าของช่องเดียวกันคลิปเดียวกันคนทำคนเดิมแต่คนกดเข้ามาดูมากขึ้น3เท่าอันนี้บอกอะไรบางอย่างอยู่เดี๋ยวผมค่อยเล่าคือสิ่งที่ผมสังเกตแล้วสะดุดที่สุดในคลิปนี้ไม่ใช่ตอนเขาชมแต่เป็นนาทีแรกก่อนกดเล่นด้วยซ้ำเขาใช้เวลาเกริ่นอยู่พักหนึ่งเพื่อย้ำกับคนดูของตัวเองว่าเด็กคนนี้ปกติเล่นเมทัลปกติตีกีตาร์ดุปกติร้องแบบขย่ำไมค์คุณผู้ชมสงสัยไหมฮะว่าย้ำทำไมในเมื่อคนที่กดเข้ามาดูช่องเขาก็รู้กันอยู่แล้วคำตอบก็คือของที่ช่อง Reaction ขายจริงๆไม่ใช่เพลงครับแต่คือช่องว่างระหว่างสิ่งที่คนดูคิดว่าจะได้ยินกับสิ่งที่ได้ยินจริงยิ่งตั้งกำแพงไว้สูงเท่าไหร่ตอนทุบกำแพงมันยิ่งดังเท่านั้นเขาเลยต้องปักหมุดภาพจำเดิมของเนเน่ให้แน่นก่อนแล้วค่อยปล่อยกีตาร์โปร่งเข้ามามันเหมือนสั่งข้าวต้มไปแล้วเขายกหมูกระทะมาวางตรงหน้าตกใจไหมล่ะฮะเอาละกลับเข้าเรื่องทีนี้เพลงที่เนเน่หยิบมาทำเนี่ยมันไม่ใช่เพลงธรรมดานะฮะเพลง Rockstar ของลิซ่าปล่อยออกมาวันที่ 27 มิถุนายน ปีคศ 2024 เป็นซิงเกิลแรกหลังลิซ่าออกจากค่ายเก่ามาตั้งค่ายของตัวเองมิวสิกวิดีโอถ่ายที่เยาวราชกับโรงหนังเก่าย่านเพชรบุรีใช้ทีมงานไทยนักแสดงไทยแล้ววันแรกที่ปล่อยออกมามันทำยอด 25 ล้านวิวใน 24 ชั่วโมงใช้เวลาแค่ 13 วันแตะ 100 ล้านวิวตอนนี้ผ่าน 400 ล้านวิวไปแล้วจุดที่คนทั้งโลกจำได้ขึ้นใจคือท่อนที่ลิซ่าร้องว่า Baby ลิซ่าสอนภาษาญี่ปุ่นให้หน่อยได้ไหมแล้วตอบตัวเองว่าให้ท่อนนี้กลายเป็นมีมไปทั่วโลกคนเอาไปทำคลิปกันเป็นล้านคลิปแล้วคนก็ตีความกันว่ามันคือการสวนกลับคนที่เคยดูถูกเธอตอนยังไม่มีใครรู้จักเธอแล้วเนเน่ทำอะไรกับท่อนนั้นครับตรงนาทีที่1กับ21วินาทีของคลิป Reaction คุณจะเห็นหนุ่มเจ้าของช่องหันมาชี้จอเลยเพราะเนเน่ไม่ได้ร้องชื่อลิซ่าเนเน่เปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองร้องว่า Baby La Nene เอาชื่อตัวเองไปแปะไว้ในเพลงของคนที่ตัวเองยกให้เป็นไอดอลซะงั้นแล้วเขาไม่ได้ชมรอบเดียวนะฮะพอฟังจบเขายังวนกลับมาพูดถึงจุดนี้อีกรอบว่าชอบมากผมมองอย่างนี้นะที่มันได้ผลกับคนฟังต่างชาติเนี่ยมันมี2ชั้นซ้อนกันอยู่ชั้นแรกคือคนฟังทั่วโลกจำท่อนนี้ได้แม่นอยู่แล้วพอมีคำแปลกโผล่มาแทนที่คำที่ควรจะเป็นหูมันสะดุดทันทีโดยไม่ต้องแปลภาษาเหมือนเราฟังเพลงลูกทุ่งที่ร้องกันมา30 ปีแล้ววันหนึ่งมีคนร้องผิดคำเดียวทั้งวงเงยหน้าขึ้นมองพร้อมกันส่วนชั้นที่2มันลึกกว่านั้นการเปลี่ยนชื่อในเพลงคือการประกาศว่าฉันไม่ได้มาร้องตามเขาฉันมายืนในเพลงนี้ด้วยชื่อของฉันเองสำหรับคนต่างชาติที่เพิ่งรู้จักเนเน่จากเวทีประกวดสัญญาณนี้มันชัดกว่าคำพูดใดๆเพราะเด็กที่กลัวจะถูกเทียบกับไอดอลตัวเองจะไม่มีวันกล้าทำแบบนี้ครับต้องเป็นคนที่มองไอดอลเป็นเพื่อนร่วมอาชีพไม่ใช่รูปติดผนังถึงจะกล้าเอาชื่อตัวเองไปวางตรงนั้นพอเข้านาทีที่1กับ51วินาทีเขาเริ่มพูดถึงเนื้อเสียงว่าเนเน่สลับลูกเล่นของเสียงไปมาได้หลายแบบในเพลงเดียวเดี๋ยวใสเดี๋ยวหม่นเดี๋ยวดันขึ้นแรงซึ่งคนที่ตามเรื่องนี้มาตลอดจะเห็นภาพเลยว่ามันคือของชิ้นเดียวกันที่ครูสอนร้องฝั่งอังกฤษกับฝั่งอเมริกาแกะกันมาแล้วหลายคลิปใน2 สัปดาห์นี้แต่รอบนี้มันมาในเพลงป๊อปที่ไม่มีที่ให้ซ่อนเลยสักนิดกีตาร์โปร่งตัวเดียวไม่มีวงกลบไม่มีเสียงแตกช่วยอำพรางร้องเพี้ยนเมื่อไหร่คือได้ยินทันทีแล้วก็มาถึงจุดที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นนะครับนาทีที่2กับ35วินาทีเพลงเดินมาถึงท่อนที่ในต้นฉบับมันเป็นท่อนทิปฮอปคนดูช่องนี้คงคิดว่าเนเน่จะข้ามไปหรือไม่ก็ดัดให้เป็นทำนองร้องธรรมดาปรากฏว่าเนเน่แรปครับแรปเต็มท่อนไปพร้อมกับมือที่ยังเกากีตาร์คุมจังหวะอยู่โอ้โหทั้งฝั่งของตัวคนดำเนินรายการเนี่ยถึงกับหลุดออกมาว่าเธอทำได้ทุกอย่างจริงๆนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เขาเอาประโยคนั้นไปตั้งเป็นชื่อคลิปเลย
คุณผู้ชมลองคิดตามผมนะฮะคนที่โลกรู้จักในฐานะเด็ก 16 ที่กดกีตาร์เร็วจนตามไม่ทันจู่ๆเปิดปากแรปได้ลื่นเหมือนคนที่ทำมาเป็นอาชีพมันคนละกล้ามเนื้อกันเลยนะการแรปมันคือการวางคำลงบนจังหวะให้ตรงเป๊ะโดยที่ยังต้องหายใจทันคนที่เล่นดนตรีเก่งไม่ได้แปลว่าแรปเป็นโดยอัตโนมัติแล้วยิ่งเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาแม่ยิ่งยากขึ้นไปอีกชั้นผมนั่งนึกย้อนไปว่าเด็กคนนี้เคยบอกเองว่าไอดอลของเธอมี2คนคนหนึ่งคือลิซ่าอีกคนคือมิลลี่ซึ่งเป็นสายแรปเต็มตัวดูทรงแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยฮะของแบบนี้มันฝึกมาแล้วทั้งนั้นเราแค่เพิ่งได้เห็นแล้วมันโยงกลับมาที่เรื่องใหญ่ที่ค้างอยู่ตอนนี้พอดีเพราะเนเน่จะขึ้นเวทีรอบ8คนสุดท้ายกลุ่ม2ในคืนวันที่25ตามเวลาอเมริกาซึ่งบ้านเราคือ7 โมงเช้าวันพุธที่26แล้วก่อนบินไปเธอให้สัมภาษณ์ทิ้งไว้เองว่ามีเซอร์ไพรส์เต็มไว้แต่ไม่ยอมบอกว่าคืออะไรถ้าให้ผมเดานะครับทางเลือกที่คนคาดไม่ถึงที่สุดและใช้เวลาน้อยที่สุดก็คือของชิ้นนี้แหละแทรกแรปสั้นๆลงกลางเพลงร็อกสักท่อนกรรมการที่เคยเห็นเธอมา2 รอบในภาพเดิมๆจะสะดุดทันทีส่วนจะใช่หรือไม่ใช่อีกไม่กี่ชั่วโมงก็รู้กันยังมีอีกประโยคที่เขาพูดแล้วผมว่ามันคมกว่าที่ตัวเขาเองตั้งใจนะฮะตอนนาทีที่3กับ38เขาพูดว่าเธอเป็นร็อกสตาร์ตัวจริงคำนี้ถ้าฟังผ่านๆก็เหมือนคำชมทั่วไปแต่ลองคิดดีๆสิครับเพลงชื่อ Rockstar เพลงนี้ตัวมันเองไม่มีความเป็นร็อกอยู่เลยแม้แต่นิดเดียวมันคือเพลงฮิปฮอปที่ทำจากเสียงสังเคราะห์ล้วนๆคำว่า Rockstar นี่เพลงนั้นถูกใช้เป็นคำเท่ๆที่แปลว่าคนที่มาแรงและมีของไม่ได้แปลว่าคนเล่นดนตรีร็อกนะฮะแล้วอยู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งเอาเพลงนี้มานั่งเล่นด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียวร้องเองแรปเองคุมจังหวะเองไม่มีเครื่องช่วยสักชิ้นพอทำเสร็จคำว่า Rockstar มันเลยเดินกลับไปหาความหมายดั้งเดิมของมันเองคนที่หยิบเครื่องดนตรีขึ้นมาแล้วทำได้จริงตรงหน้าคุณไม่ต้องมีใครทำให้ก่อนรวมความแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิป4 นาทีนี้ก็คือคำที่ถูกยืมไปใช้เป็นแฟชั่นถูกเด็กภูเก็ตคนหนึ่งเอากลับคืนมาด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียวแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะเพราะสิ่งที่เขาพูดตอนท้ายคลิปต่างหากที่ผมว่าสำคัญกว่าคำชมทั้งหมดรวมกันตอนนาทีที่4กับ4 วินาทีเขาชมกีตาร์ว่าเล่นออกมาได้ไม่มีทิฏฐิบอกว่าอยากเห็นเนเน่ทำเพลงนี้เป็นเวอร์ชันร็อกหรือเมทัลบ้างแล้วเขาก็หันมาขอกับคนดูของตัวเองตรงๆว่าใครรู้จักคลิปไหนของเนเน่ที่มีการแรปอีกช่วยพิมพ์บอกในคอมเมนต์คุณผู้ชมเห็นความต่างไหมครับจากเดิมช่องต่างชาติจะขุดคลิปเนเน่ตามคำขอเรื่องกีตาร์ตอนนี้เขาเริ่มออกตามหาความสามารถด้านอื่นของเธอแล้วมันเปลี่ยนจากการตามดูของดีชิ้นเดียวเป็นการเปิดลิ้นชักดูว่าในตัวคนนี้มีอะไรอีกบ้างซึ่งอันนี้แหละคือของที่มีค่าที่สุดสำหรับศิลปินไทยที่จะไปยืนบนเวทีโลกเพราะค่ายเพลงต่างชาติเขาไม่ได้ซื้อคนที่เก่งอย่างเดียวเขาซื้อคนที่พาไปวางในงานได้หลายแบบขึ้นเวทีร็อกก็ได้ขึ้นเวทีคนดูนั่งฟังเงียบๆก็รอดไปแจมกับสายฮิปฮอปก็ไม่เก้อคนแบบนี้เขาเรียกว่าศิลปินที่ครบทั้งชุดแล้วเสียงเรียกร้องแบบที่หลุดจากปากคู่หูช่องนี้มันคือสัญญาณจากตลาดจริงว่าตลาดเริ่มมองแบบนั้นแล้วไม่ใช่แค่คนไทยเชียร์กันเองมีรายงานด้วยว่าเมื่อวันที่22 สิงหาคมเนเน่เพิ่งได้รางวัลศิลปินหน้าใหม่ระดับนานาชาติยอดเยี่ยมจากงานดนตรีที่กรุงดับลินประเทศไอร์แลนด์ทั้งที่ตัวคนได้ยังไม่เคยไปเหยียบที่นั่นเลยสักครั้งเอาล่ะทีนี้กลับมาที่คำถามของหนุ่มอเมริกันคนนั้นเขาถามหาคลิปแรปของเนเน่ในคอมเมนต์ช่องตัวเองแล้วคนที่รู้จักคลังคลิปของเด็กคนนี้ดีที่สุดในโลกไม่ใช่คนอเมริกันหรอกฮะคือคนไทยที่ตามเธอมาตั้งแต่ยังเปิดหมวกอยู่ตลาดนัดครับ